สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้13กุมภาพันธ์2016นะครับหลังจากที่แอบลุ้นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดท่าให้กับทางด้านแอสตันวิลล่าของอูนาย เอเมรี่ก็ไม่เป็นผลอย่างที่เราคิดนะครับเพราะฉะนั้นในคืนวันพุธที่15กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลาตีสองครึ่งเนี่ยอาร์เซนอลจะต้องพึ่งพาตัวเองนะครับเล่นในบ้านก็หวังว่าจะอาศัยเสียงเชียร์นะครับให้แฟนบอลเนี่ยได้ช่วยกระตุ้นให้ทีมเนี่ยทำผลงานได้ดีจนสามารถเก็บแต้มจากแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้มาได้นะครับอย่างน้อยๆก็ต้องเก็บ1แต้มให้ได้เพราะว่าการที่ยังคงรักษาระยะห่าง3แต้มเอาไว้แล้วก็มีเกมการแข่งขันในมือหลังจากที่พบแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเนี่ยมันก็ยังถือว่าเป็นความได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นไม่ชนะก็ห้ามแพ้นะครับในคืนวันพุธนี้ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับเอาล่ะเรามาดูผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับในส่วนของพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปเยือนเอเรนโรดของลีดยูไนเต็ดด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะได้นะครับด้วยประตูสุดสวยของมาร์คัส แรชฟอร์ดในนาทีที่80นะครับแล้วก็การนาโชเนี่ยมาบวกเพิ่มอีกลูกหนึ่งนะครับเป็นการตัดมาจากกราบซ้ายเข้าในแล้วก็เข้าเหลี่ยมเท้าขวาซัดเข้าไปเต็มข้อนะครับลูกก็พุ่งเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับทำให้ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เก็บ3แต้มเพิ่มขึ้นมาได้นะครับก่อนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะแข่งเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำคะแนนแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่2นะครับมี46แต้มจากการแข่งขัน23นัดนะครับแล้วในคู่ดึกเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถที่จะเอาชนะแอสตันวิลล่าเก็บ3แต้มมาได้ก็แซงกลับคืนมาเป็นอันดับ2นะครับตอนนี้ก็ลุ้นแชมป์กันสนุกเหมือนกันนะครับทางรอยคีนเองก็ออกมาสะกิดทางด้านอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันว่าอย่าได้เผลอนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าโอกาสในการลุ้นแชมป์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงมีอยู่นะครับโดยผลงานที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้พวกเขาตามหลังอาร์เซนอลที่แข่งน้อยกว่าอยู่2นัดนะครับอยู่5แต้มแล้วก็ตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แข่งน้อยกว่าอยู่1นัด2แต้มก่อนที่ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลจะโคจรมาพบกันในคืนวันพุธนี้นะครับเวลาตี 2:30ผลการแข่งขันเนี่ยก็เชื่อว่าจะมีผลต่อการลุ้นแชมป์เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยถ้าเกิดอาร์เซนอลสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้เนี่ยความหวังในการลุ้นแชมป์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเลือนลางไปอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้เนี่ยก็จะทำให้ตอนนี้การลุ้นแชมป์เนี่ยมันจะกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็น3ทีมที่ได้ร่วมลุ้นกันอย่างจริงๆจังนะครับส่วนเกเรเนวิลเนี่ยมองว่ายูไนเต็ดมีโอกาสน้อยมากนะครับส่วนพอลเมอร์สันนะครับตำนานของอาร์เซนอลเองก็ทำนายว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะเป็นฝ่ายคว้าชัยเหนืออดีตต้นสังกัดของเขาในการเจอกันในวันพุธนี้นะครับโดยเรือใบสีฟ้าก็จะยกทัพไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกในกลางสัปดาห์นี้นะครับโดยตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีคะแนนตามหลังอาร์เซนอลอยู่เพียง3แต้มเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีผลต่างประตูได้เสียเนี่ยมากกว่าอาร์เซนอลอยู่6ลูกนะครับโดยถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้เนี่ยก็จะทำให้แซงขึ้นไปอยู่อันดับที่1นะครับเป็นจ่าฝูงของตารางจากผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่านั่นเองนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าถึงตอนนั้นเนี่ยนะครับอัตราต่อรองการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะปรับอีกรอบนึงนะครับโดยเมอร์สันมองว่าอันนี้จะเป็นเกมชี้ชะตาของซิตี้นะครับแต่ก็เชื่อว่าทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยก็จะสามารถเอาชนะจ่าฝูงไปได้นะครับพอเมอร์สันบอกว่ามันจะเป็นเกมสำคัญมากๆนะครับแล้วก็เขาคิดว่าเกมนี้คือเกมตัดสินเลยหากแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถที่จะบุกไปชนะอาร์เซนอลได้เนี่ยพอเมอร์สันก็ไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะกลับมาได้นะครับโดยเขาก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าในคืนวันพุธนี้เนี่ยเขาคงจะช็อกหากอาร์เซนอลสามารถที่จะคว้าชัยชนะได้นะครับจริงๆผมว่าเป็นไปได้นะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่ฟุตบอลสไตล์ลูกโด่งอาร์เซนอลไม่กลัวนะครับเปิดเกมสู้กันนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันมันก็มีน่ากลัวอยู่ตรงที่เออร์ลิง ฮาแลนด์เนี่ยเป็นกองหน้าที่อันตรายมากๆนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับยังไงก็ตามในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะทางด้านแอสตันวิลล่าไปได้เมื่อคืนนี้นะครับก็มีสิ่งที่น่ากังวลสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันนะครับเพราะว่า
ดูเหมือนว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์เนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บติดตัวออกมานะครับโดยเป๊ป กัวเดโอล่าเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเจ้าตัวออกมาพักในช่วงพักครึ่งนะครับโดยบอกว่าเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนแล้วก็แฟนอาร์เซนอลเองก็คงจะต้องลุ้นให้เออร์ลิง ฮาแลนด์เนี่ยพักไปสัก3-4 วันนะครับยังไงก็อย่าเพิ่งลงในนัดนี้นะครับจะได้ยุติธรรมนะครับเพราะเราเองก็ไม่มีกาเบรียล เชซุสแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าจะไม่มีเออร์ลิง ฮาแลนด์เนี่ยก็น่าจะเป็นการลุ้นแชมป์ที่ค่อนข้างสูสีขึ้นนะครับยังไงก็ตามนะในส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะไม่มีทางด้านจอห์นสโตนนะครับก็บาดเจ็บต้องพักยาวไป3-4 สัปดาห์เหมือนกันนะครับตัวอื่นๆเนี่ยก็น่าจะอยู่กันครบฟิลโฟเดนก็กลับมาแล้วนะครับสามารถที่จะลงเล่นเป็นตัวสำรองได้ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยนะครับก็มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของคู่ต่อสู้ของเราในนัดต่อไปอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มาฝากอีกเล็กน้อยนะครับเป็นเรื่องที่นักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแย่งกันยิงจุดโทษนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับทีมระดับนี้ได้โดยเป๊ป กัวเดโอล่าเนี่ยก็ออกมายืนยันนะว่าหน้าที่การยิงจุดโทษเนี่ยมันเป็นของเออร์ลิง ฮาแลนด์ซึ่งเขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่านักเตะคนอื่นจะไปแย่งกันยิงทำไมนะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้ก็จะต้องมีการพูดคุยกันนะครับเขาบอกว่าเขาชอบนะที่นักเตะอยากจะยิงจุดโทษกันนะแต่ว่าทีมมันต้องมีตัวสังหารเบอร์หนึ่งอยู่เสมอและนั่นก็คือเออร์ลิงนะครับทางเป๊ป กัวเดโอล่าก็ได้ออกมายืนยันเรื่องนี้แบบนี้นะครับส่วนเอียนไรท์อดีตนักเตะอาร์เซนอลระดับตำนานอีกคนนึงนะครับก็ออกมาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะพร้อมสำหรับเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากๆนะครับโดยไม่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะมีเออร์ลิง ฮาแลนด์พร้อมลงเล่นหรือไม่ก็ตามนะครับโดยอาร์เซนอลเองเนี่ยก็โชคร้ายนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปแพ้ให้กับไบรตันแบบไม่คาดคิดนะครับโดยเป็นความพ่ายแพ้ในส่วนที่เกิดขึ้นจากการตัดสินของกรรมการผู้ตัดสินอย่างลีเมสันนะครับที่ทำหน้าที่ดูแลเช็คในส่วนของVAR แล้วก็ลืมตีเส้นไปทำให้ลูกยิงของทางด้านอีวานโทนี่เนี่ยไม่ล้ำหน้านะครับแฟนอาร์เซนอลก็ค่อนข้างจะเดือดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็คงจะทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็จะต้อง move on แล้วก็โฟกัสไปที่เกมที่เราจะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ได้แต่หวังว่าทางหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่าง PGMOL เนี่ยจะออกมาปรับปรุงกระบวนการทำงานนะครับเพื่อป้องกัน human error ที่ได้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่านะครับการออกมาว่าตรวจพบความผิดพลาดแล้วไม่ได้มีการแก้ไขเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับโดยเอียนไรท์แล้วก็เจอร์เมนจีนัสซึ่งก็เป็นกูรูที่ทำหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์เกมลูกหนังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาคาดการณ์นะครับว่าเป๊ป กัวเดโอล่าเนี่ยจะกลับไปใช้แบ็กโฟร์นะครับในค่ำคืนวันพุธนี้แม้ว่าจะประสบความสำเร็จในการใช้แผงหลัง3คนในช่วงนี้นะครับในส่วนของแฟนบอลที่ให้ความสนใจในการทายผลเกมอาร์เซนอลดีครับเข้ามานะครับก็ทายผลว่าอาร์เซนอลจะแพ้หรือชนะเท่าไหร่นะครับถ้าทายสกอร์ถูกเป๊ะก็จะได้3คะแนนนะครับถ้าทายสกอร์มาผลต่างเท่ากับผลต่างที่เกิดขึ้นจริงก็จะได้2คะแนนถ้าทายถูกแค่ชนะแพ้หรือเสมอแบบนี้ก็จะได้1คะแนนนะครับส่วนคนที่ไม่ทายเข้ามาเราก็ยังให้1คะแนนนะครับเพื่อให้ทุกคนยังสามารถcatch up แล้วก็รักษาความเป็นไปได้ในการที่จะเล่นเกมต่อไปถึงแม้ว่าเราจะพลาดทายมาบ้างนะครับแต่ยังไงก็ตามคนที่ทายมาถูกก็จะมีรายชื่ออยู่ในลิสต์อันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับโดยตอนนี้อันดับ1เนี่ยก็เป็นคุณธนนท์นะครับตอนนี้เนี่ยก็มี26แต้มนะครับเท่ากับคุณ MPD สาธุคนนี้นี่เซอร์ไพรส์มากนะครับค่อยๆมาคุณเก่งกุนเนอร์มี25แต้มนะครับอยู่อันดับที่3อันดับที่4เป็นคุณโยโย่มี25แต้มเท่ากันเช่นเดียวกับคุณเทียนาถเกิดกิจคุณศักดาคุณปุ้มปุ้ยแล้วก็คุณชัยวัฒน์นะครับต่างก็มี25คะแนนเท่ากันคุณมารุวันอยู่อันดับที่9นะครับมี24คะแนนเท่ากับคุณเชือยุทธคุณกันชัยนะครับส่วนคุณธรรมรัตน์มี23แต้มเท่ากับคุณเจียพลแล้วก็คุณณัสกรนะครับอยู่ในอันดับที่12 13แล้วก็14ตามลำดับนะครับคุณชัชวานมี22แต้มนะครับเท่ากับคุณณัฐพงศ์คุณกอล์ฟแล้วก็คุณณัชชานันท์คุณฮาฟิซนะครับก็จะอยู่ในอันดับที่15ไปจนถึง19นะครับจริงๆทุกคนก็ถือว่ามีคะแนนเท่ากันนะครับในช่วงนี้อาจจะถือว่าอยู่ในอันดับร่วมนะครับ
อันดับที่20เป็นคุณเอ็มคนตายใหญ่นะครับมี21แต้มเช่นเดียวคุณปวรินทร์คุณหนุ่มแล้วก็คุณสมบัตินะครับคุณอลงกฎคุณประพจน์แล้วก็คุณฟ็อกซ์ด้วยนะครับก็ประมาณอย่างนี้นะครับสำหรับตารางคะแนนหลายท่านก็เป็นห่วงว่าตอนนี้เนี่ยเรายังมีทายผลอยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ที่คลิปพรีวิวนะครับแล้วถ้าใครหาไม่เจอไงก็ทักมานะครับก็จะแปะลิงก์ให้ใต้คอมเมนต์นะครับวันนี้สวัสดีครับมีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับ